ทำนองหลายๆคนก็ฟังว่าเป็นเสียงครูปรีชาครูปรีชาแกบอกไม่ใช่เสียงของครูผมถามหลายครั้งว่าไอ้คลิป 4,500 เนี่ยเสียงครูหรือเปล่าครูปรีชาแกก็บอกผมนะบอกกับปากผมนะอาจารย์เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของครูไม่ใช่เสียงของครูแต่หวยเป็นของครูนี่นะหวยเป็นของครูแต่เสียงไม่ใช่ของครูเพราะในเสียงเนี่ยฟังเลยจอมขวัญเนี่ยเจ๊จอมมาเปิดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยฟังได้ว่าปรีชาเนี่ยไม่ได้ถูกหวยแต่นะมีเสียงคล้ายๆอีดำอ่ะหรือเจ๊บ้าบินอ่ะบอกอาจารย์ถูกนะถูก726อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะก็เลยจนเป็นที่มาของคำว่ามโนนะครับนะคือตำรวจพนักงานสอบสวนกองปราบเนี่ยเขาก็สรุปสำนวนทำนองว่าครูปรีชาเนี่ยความจริงกับแกเป็นคนดีแต่เขาบอกว่าทำนองเหมือนว่ามีแม่ค้าเนี่ยไปมโนว่าแกน่ะถูกหวยแกก็เลยเป็นไงตกบันไดพลอยโจรไปแล้วเสร็จแล้วก็เป็นที่มาของอะไรต่างๆเนี่ยสตอรี่มากมายสตอแหลอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือเรื่องราวที่ผ่านมานะแต่ความเป็นจริงเนี่ยครูปรีชาแกปฏิเสธว่าเสียงในคลิปไม่ใช่เสียงของครูนะครับเพราะฉะนั้นก็มันจะในวันพรุ่งนี้เราดูนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยศาลจังหวัดกาญจนบุรีเขาตัดสินเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเขาจะเอาไอ้คลิป 4,500 คลิปเนี่ยซึ่งฟังแล้วเนี่ยครูปรีชาเนี่ยไม่ได้ถูกหวยเนี่ยถูกแค่3ตัวล่างนะไอ้3ตัวนะมันไม่ใช่อีดำนะเนี่ยตรงนี้แหละครับถ้าเกิดศาลเขาฟังว่าไอ้คลิปเสียงเนี่ยมันเสียงของครูนะครูก็จะแพ้คดีพอแพ้คดีแล้วก็จะลูนเข้าก็จะฟ้องกลับครูก็จะติดคุกเนี่ยครับเนี่ยคดีมันก็จะมีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เราก็ใจจดใจจ่อก็ดูนะครับดูพวกนี้นะครับว่าสรุปแล้วศาลเนี่ยเขาจะฟังไหมไอ้คลิป 4,500 คลิปเนี่ยซึ่งมันมีสาระสำคัญก็ครูเนี่ยไม่ได้ถูกหวยรางวัลที่1นะอยู่ดีๆก็ไฟดับขึ้นมาเนี่ยดูเดี๋ยวพอมาละเนี่ยมันเป็นถ้าอย่างนี้ละเนี่ยได้กับ YouTube ตัดชีวิตกูทำไมมีแต่คนกลั่นแกล้งสกัดดาวรุ่งตลอดตอนนี้ YouTube ก็ 4.4K Facebook 2.4K เอามาบวกกันก็เป็น 6,000 เท่าไหร่วะ 6,800 คนก็มาทั้ง 7,000 คนตี 7,000 กำลังมันเลย7,000 คนนะตอนนี้ดูอยู่ครูดูอยู่หรือเปล่านะครับท่านจะเอาคลิปพวกนี้มาเป็นพยานหลักฐานไหมเพราะครูปรีชาแกปฏิเสธก็ต้องดูว่าพวกนี้ก็อยากจะรู้นะผมพูดกลางๆนะผมไม่อยากให้ FC จรูน FC ปรีชามานั่งด่าผมที่ผ่านมาด่าผม10 ล้านนะครับแต่ผมยังรอดมาได้นะโดนด่า10 ล้านนะครับก็พูดกลางๆแล้วกันก็ผมก็ไม่รู้ว่าพวกนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะเขาจะเอาคลิปครูปรีชาที่บอกว่าไม่ได้ถูกหวยเนี่ยถูกแค่3ตัวล่าง726เนี่ยอะไรเนี่ยนะถ้าเอามาเนี่ยตรงนี้ก็ปรีชาก็แพ้เท่ากับไม่ถูกหวยนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็ดูกันต่อไปว่าศาลท่านจะเอามาไหมนอกจากนั้นนะครับที่เขาต่อสู้กันนะเขาก็เน้นอะไรจรูนเนี่ยเขาเน้นอะไรเขาบอกเขามีนิติวิทยาศาสตร์ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า forensic นิติวิทยาศาสตร์ก็เป็นพยานหลักฐานเช่นพวกคราบเลือดอะไรพวกนี้นะแต่ไอเบสการใช้โทรศัพท์เนี่ยมันเนี่ยเขาเน้นเนี่ยจรูนเขาบอกมีตำแหน่งการใช้โทรศัพท์ที่เขาเรียกว่าเบสโทรศัพท์ภาษาไทยก็คือตำแหน่งการใช้โทรศัพท์ว่าในวันที่31 ตุลาคือวันที่ปรีชาบอกไปซื้อหวยเนี่ยอยู่ตลาดเลดซิตี้อยู่กับอีดำหรือเปล่าหรือเจ๊บ้าบินหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้อยู่ก็เท่ากับว่า31 ตุลานะก็ไม่ได้ไปซื้อหวยถ้าไม่ได้ไปซื้อหวยแล้วมันจะมีหวยได้ไงมันก็เลยเนี่ยตรงนี้ก็สำคัญเนี่ยพวกนี้เราก็จะดูว่าจรูนเนี่ยเขาอ้างตำแหน่งการใช้โทรศัพท์เขาอ้างว่ากองปราบเนี่ยเขามาคำนวณเลยวันนั้นปรีชาเนี่ยอยู่โรงเรียนนู่นเลย
นะสอนหนังสือสอนเด็กนักเรียนอยู่ไม่ได้มาที่เลดซิตี้ปรีชามา27อย่างเงี้ยสรุปแล้วเนี่ยปรีชาเนี่ยมาซื้อหวยเนี่ยวันไหนตรงนี้แหละครับแล้วก็ไอ้ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ตำแหน่งการใช้โทรศัพท์ที่จรูนเขาบอกว่าเนี่ยนิติวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยศาลท่านจะว่าอย่างไรพวกเนี้ยถ้าศาลเชื่อนะนะครับจรูนก็ชนะปรีชาก็เป็นไงแพ้นะแพ้ก็ต้องเตรียมนะข้าวผัดโอเลี้ยงหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปกันเนี้ยนะฮะก็นี่แหละครับสำคัญพวกเนี้ยประเด็นพวกเนี้ยศาลจะเอามาพิจารณานะครับเนี่ยก็เล่าให้ท่านฟังนะครับว่าส่วนพวกนี้ใครชนะแพ้เนี่ยผมเนี่ยด้วยมันญาติของความเป็นทนายความแล้วก็เราเป็นทนายมาเนี่ยเราจบเนติบัณฑิตเราต้องรู้ว่าเราจะไม่ชี้นำศาลจะไปชี้นำศาลคุณว่าใครชนะแพ้อะไรเงี้ยทำไม่ได้อันนี้จะเป็นการละเมิดหน้าศาลนะเท่าที่ทราบเนี่ยปรีชากับจรูนได้ไปยื่นคำร้องนะต่อศาลจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อเช้านี้เห็นครูปรีชาเล่าให้ฟังว่าดำเนินคดีละเมิดหน้าศาลกับคนที่ไปชี้นำศาลแล้วเมื่อเช้านี้นะครับเขาไปดำเนินคดีแล้วว่าใครที่ไปบอกว่าใครแพ้ใครชนะอะไรเนี่ยเขาไปใครชี้นำศาลเขาไปร้องต่อศาลเมืองกาญแล้วเมื่อเช้านี้นะครับแต่เขาไม่ร้องกับผมนะเพราะว่าผมก็เป็นเพื่อนคุยแกมาตลอดครูปรีชาแกเป็นคนคุยสนุกแรกผมก็นึกว่าแกก็เป็นคนสอนหนังสือทั่วไปที่ไหนได้แกเป็นโฆษกของจังหวัดเลยนะเส้นสายไม่ธรรมดานะโฆษกเลยจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะได้รับรางวัลครูดีเด่นนะสอนพระพุทธศาสนานะโกหกไม่เป็นนะส่วนตอแหลเป็นหรือเปล่านะไม่รู้ไม่ได้ถามนะครับแต่แกไม่เคยโกหกความจริงคือความจริงนะครับพรุ่งนี้เราก็จะรู้แล้วครับความจริงมีสิ่งเดียวนะครับแต่ความเท็จเนี่ยพูดทุกวันนะแต่ไม่รู้แล้วความจริงหรือความเท็จนะพรุ่งนี้ก็จะรู้แล้วครับว่าความจริงหรือความจริงความจริงหรือความเท็จเดี๋ยวก็รู้ว่าความจริงมีสิ่งเดียวนอกนั้นมีแต่ความเท็จแล้วก็โกหกตอแหลทั้งนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวก็รู้พรุ่งนี้นะครับก็ว่ากันไปครูปรีชาแกโทรมาแกก็อารมณ์ดีร้องเพลงร้องให้ผมฟัง1เพลงนะครับผมยังเปิดให้เพื่อนฟังเลยบอกนี่ครูปรีชาเขาโทรมาร้องเพลงอารมณ์ดีมากแกเป็นคนอารมณ์ดีไหว้ศาลหลักเมืองนะผมยังบอกครูปรีชานะไหว้เว้ยต้องดูนะฝนตกอะไรต่างๆอย่าเพิ่งไปสาบานนะเวลาผมบอกครูปรีชาในเวลาสาบานต่อหน้าศาลหลักเมืองเนี่ยดูว่าฝนตกหรือเปล่านะเดี๋ยวฟ้าผ่าเปรี้ยงมาตายไม่รู้ตัวนะครับเวลาสาบานบางทีอาถรรพ์ข้าพเจ้าขอพูดความจริงเพราะหากพูดความเท็จขอให้ฟ้าผ่าเปรี้ยงนะครับครูปรีชาต้องระวังฝนตกอะไรผ่าหัวล้านแตกเลยไม่แน่นะครับก็ครูปรีชาแกก็ยืนยันนะว่าแกพูดความจริงก็ดูกันต่อไปนะครับก็ไม่รู้แล้วสองฝั่งเดี๋ยวก็รู้ใครแพ้ชนะหลายๆคนผมดูก็ให้สัมภาษณ์ไม่รู้สึกวิตกกังวลส่วนตัวผมนะผมไม่ค่อยเชื่อแล้วผมว่าเครียดโจทย์ก็เครียดจำเลยก็เครียดทนายก็เครียดแพ้แล้วก็แบบโอ้โหเสียหน้านะถ้าจำเลยถ้าพรุ่งนี้จรูนแพ้ก็ติดคุกเพราะก็ฟ้อง2ข้อหาแรกคือยักยอกของตกนะครับยักยอกของตกฟังอาจารย์วิเคราะห์วันนี้แล้วไม่ต้องไปฟังใครวิเคราะห์แล้วเพราะอาจารย์เนี่ยวิเคราะห์เจาะลึกติดตามคดีละเอียดไม่ต้องไปนั่งฟังแล้วครูปรีชาวรยุทธ์เนี่ยเขาส่งข้อมูลมาให้ดูตลอดรู้ละเอียดเอางี้แล้วกันไม่ได้มั่วสิ่งที่อาจารย์พูดนี่ของแท้หมดนะครับเดี๋ยววันไหนจะพาครูปรีชามาเข้าสายนะถ้าเขาไม่ติดคุกซะก่อนนะเดี๋ยวจะพาให้มาเข้ากล้องเลย กระชากเรตติ้งให้ช่องเราหน่อยนะครับแต่ผมบอกนะผมไม่ได้เชียร์ปรีชาหรือเชียร์จรูนนะอันนี้ผมมาเล่าวิเคราะห์ให้พี่น้องประชาชนฟังว่าคดีนี้เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรสบายนะครับเขาฟ้องว่ายักยอกของตกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา352โทษจำคุกมันก็นิดเดียวครับ
จำคุกนิดเดียวก็ครึ่งหนึ่งของ3 ปีก็ปี6 เดือนก็แค่นั้นนะครับไม่มีอะไรหนักหนานะครับนะฮะแค่นั้นเองปรับก็ 30,000นะถ้าฟังว่าจรูนเนี่ยไปเก็บหวยเขาได้ก็ติดคุกนะไม่เกินปีครึ่ง